สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำคัพเค้กช็อกโกแลตค่ะสูตรคัพเค้กช็อกโกแลตชิฟฟ่อนเนื้อนุ่มฟูหวานน้อยตกแต่งด้วยบัตเตอร์ครีมช็อกโกแลตสูตรไม่ใส่เนยขาวสูตรนี้อร่อยถูกใจค่ะสามารถทำเป็นอาชีพเสริมเพื่อสร้างรายได้ได้เลยค่ะเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะปริมาณและอัตราส่วนผสมจะใส่ไว้ในรายละเอียดและคำอธิบายใต้คลิปนะคะขั้นตอนแรกให้เราเปิดเตาวอร์มไฟก่อนค่ะจะอบด้วยอุณหภูมิ160องศาก็จะวอร์มเตาไว้ที่165-170องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะต่อไปเราจะมาทำการแยกไข่ค่ะสูตรนี้เป็นสูตรชิฟฟ่อนเราก็จะมาแยกไข่แดงและไข่ขาวค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2นะคะจำนวน4ฟองเลือกใช้เป็นไข่สดใหม่ค่ะแยกไข่แดงและไข่ขาวโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดไปในไข่ขาวค่ะจากนั้นเรามาผสมส่วนผสมของไข่แดงกันก่อนค่ะใส่น้ำตาลทรายตามด้วยเกลือนมสดและน้ำมันพืชลงไปค่ะจะใส่กลิ่นวานิลลาหรือกลิ่นช็อกโกแลตก็ได้นะคะหรือจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันต่อไปให้เราร่อนแป้งเค้กผงโกโก้เบกกิ้งโซดาและผงฟูร่อนแป้งทั้งหมดรวมกันค่ะใส่ลงไปในส่วนผสมที่เราทำไว้ร่อนแป้งเสร็จแล้วก็ให้เราคนส่วนผสมด้วยความเร็วค่ะใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วคนจนกระทั่งส่วนผสมไม่เหลือเม็ดแป้งค่ะเสร็จแล้วก็พักส่วนนี้ไว้ก่อนต่อไปเรามาตีไข่ขาวค่ะไข่ขาวจากไข่ไก่เบอร์2จำนวน4ฟองที่เราแยกไว้ในขั้นตอนแรกเปิดสปีดความเร็วกลางตีให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่น้ำมะนาวค่ะหากไม่มีสามารถใช้น้ำส้มสายชูหรือครีมออพราท่าได้ค่ะต่อไปก็ให้เราทยอยใส่น้ำตาลทรายค่ะน้ำตาลทรายแจ็คแบ่งใส่3ครั้งนะคะหลังจากใส่น้ำตาลทรายหมดแล้วก็ให้เราตีไข่ขาวต่อค่ะจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดอ่อนปลายงองุ้มแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะเมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็จะตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก30วิค่ะเพื่อเป็นการตัดอากาศหลังจากตีไข่ขาวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงค่ะตักไข่ขาวที่ตีได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่เราทำไว้โดยทยอยตักไข่ขาวมาผสม3ครั้งค่ะแต่ละครั้งก็ให้เราคนตะล่อมด้วยความเบามือค่ะแต่ก็ไม่ควรคนนานเนื่องจากอาจเป็นสาเหตุทำให้เค้กของเรายุบได้ค่ะหลังจากใส่ไข่ขาวไปจนหมดแล้วในขั้นตอนสุดท้ายจะใช้พายยางช่วยคนตะล่อมอีกครั้งหนึ่งค่ะเนื่องจากอาจจะยังมีไข่ขาวที่ติดอยู่ที่ก้นโถหรือรอบๆการใช้พายยางก็จะช่วยให้คนตะล่อมได้เข้ากันดียิ่งขึ้นค่ะเมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วต่อไปก็นำไปตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะจะใส่เป็นถ้วยจีบเบอร์3217ค่ะใส่ในปริมาณเกือบเต็มถ้วยนะคะเมื่อใส่เสร็จแล้วก็เคาะเบาๆ 2-3 ครั้งแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยไฟบนล่างอุณหภูมิ160องศาจะใช้เวลาประมาณ 13-14 นาทีค่ะโดยวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะเมื่อเค้กสุกแล้วให้เรานำเค้กออกจากเตาอบแล้วก็เคาะเบาๆ 2-3 ครั้งเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวจากนั้นให้เราคว่ำเค้กไว้ค่ะแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นระหว่างนี้เราไปตีบัตเตอร์ครีมค่ะจะใช้เป็นเนยสดเค็มนะคะเป็นเนยที่มีความเย็นเป็นเนยที่มีความเย็นแต่ไม่แข็งจนเกินไปใช้หัวตีแบบใบไม้ตีให้เนยมีความอ่อนนุ่มค่ะจากนั้นก็ใช้ไม้พายปาดเนยค่ะและเปลี่ยนหัวเป็นหัวตีแบบตะกร้อค่ะเปิดสปีดความเร็วสูงตีเนยด้วยหัวตีแบบตะกร้อด้วยความเร็วจนกระทั่งเนยขึ้นฟูเป็น2เท่าและมีสีอ่อนลงหรือสีขาวค่ะเมื่อเนยขึ้นฟูดีแล้วต่อไปเราก็จะปาดโถค่ะเนยที่ได้จะมีลักษณะฟูและเบานะคะจากนั้นให้เราใส่นมข้นหวานลงไปค่ะ
รชอบหวานมากจะปรับเพิ่มนมข้นหวานก็ได้นะคะ จากนั้นใส่ผงโกโก้ค่ะ ตามด้วยนมสด จากนั้นเปิดสปีดความเร็วกลาง ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้ไม่ใส่เนยขาว เนยที่ใช้อาจจะละลายได้ถ้าเราทำในอุณหภูมิที่ร้อนจัดนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ทำในห้องที่อุณหภูมิไม่ร้อนมากค่ะ ตีบัตเตอร์ครีมเสร็จแล้วก็นำไปใส่ถุงบีบแล้วก็ตกแต่งได้ตามใจชอบค่ะ ใช้มีดปลายแหลมเจาะรูลงไปตรงกลางแล้วก็บีบบัตเตอร์ครีมเป็นไส้เค้กลงไปแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ตกแต่งให้สวยงามตามชอบเลยนะคะ แค่นี้เราก็จะได้คัพเค้กช็อกโกแลตแบบง่ายๆแล้วค่ะ สูตรนี้ตัวเค้กมีความนุ่มมากๆค่ะ บัตเตอร์ครีมไม่ใส่เนยขาวจะทดลองวางไว้ในอุณหภูมิปกติ 48 ชั่วโมง ไม่เสียไม่ละลายนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้จะต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ